สวัสดีค่ะพบกับคิตตี้แล้วนะคะวันนี้คิตตี้จะมารีวิวนี่เลยค่ะหอยโค้งนะคะนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เคยกินเจ้าอื่นมาแล้วผิดหวังนะคะ หรือว่ายังไม่เคยได้กินนะคะมาลองชิมหอยโค้งนะนี่นะคะอร่อยมากค่ะมีน้ำจิ้มสุดเด็ดด้วยค่ะนี่นะคะผักเต็มจะเป็นแบบนี้ค่ะมันกรอบแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะกรอบอร่อยกรอบนอกนุ่มในจ้าสโลแกนคือกรอบนอกนุ่มในค่ะใหญ่ไข่เยอะไข่ใหญ่ไข่เยอะดูสิอร่อยมากค่ะเจ้าไหนคะร้านชื่ออะไรคะหอยโค้งทะเลแซ่บเวอร์ร้านชื่อว่าหอยโค้งทะเลแซ่บเวอร์นะคะสำหรับราคาไม่แพงค่ะ40 บาทค่ะต่อกล่องค่ะมีหน้ากุ้งหอยปลาดอลลี่แล้วก็ปูอัดค่ะแล้วก็ปูอัดปลาหมึกด้วยมีปลาหมึกด้วยอร่อยจริงค่ะชอบวันไหนที่จะเป็นวันนี้แหนมไม่มาครับเวลาเขาจะกินไม่มานี่นะคะปลาหมึกค่ะบอกว่าบอกลองดูถ้าไม่เปรี้ยวกินที่ลองจะให้ลองดู30 บาทก็ไม่ขายหรอกพี่ยาเราขายครึ่งที่จะหมูจากชั้น20 บาทเราขายไม่ได้ขายเนาะบูธของเราครับตัวไม่เด่นนะครับนี่นะคะน่าทานไหมคะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะร้อนนิดหน่อยร้อนมากเลยใหม่ๆสดๆเลยค่ะแล้วก็ใต้กล่องจะมีผักกาดนะคะนี่ผักกะหล่ำค่ะพูดผิดค่ะผักกะหล่ำบอกเขาด้วยว่าทานได้ที่ไหนทานได้ที่ไหนไปหาทานได้ที่ใครอยากกินนะคะตามไปทานกันได้ที่เสาร์อาทิตย์ตลาดประชานิเวศ1แล้วก็วันศุกร์ก็จะมีที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะแล้วก็วันอังคารจะมีที่กระทรวงแรงงานนะคะส่วนวันพฤหัสที่หน้าโรงงาน ICC นะคะแล้วก็วันพุธจะเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะพบกับแม่ค้าน้อยต่อนะคะนอกจากนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์อีก1 ตัวใส่จมูกมะป้องนอกจากนี้นะคะยังมีของอีก1 อย่างค่ะคือนี่ค่ะทองม้วนทองม้วนกะทิสดค่ะทองม้วนกะทิสดค่ะใส่จมูกเข้ากล้องนอกใส่จมูกเข้ากล้องนอกค่ะเสียงดังสดใหม่ทุกวันสดใหม่ทุกวันด้วยค่ะสนใจสอบถามไปที่เบอร์โทรอะไรเลยสนใจสอบถามมาที่เบอร์โทร0982896195หรือ062-725-2992ค่ะทั้งหอยโค้งทั้งทองม้วนเลยค่ะนี่นะคะเป็นตัวชิ้นค่ะหอมอร่อยมากหอมนะหอมเนี่ยค่ะมีทั้งรสหวานรสเค็มนะคะสำหรับวันนี้เฮตตี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย